สดีครับเราซึ่งนักบินนาวาและจะมาดูเครื่องบินกันซึ่งตอนนี้มันอยู่ข้างหลังเราแล้วยังไม่ได้ขึ้นหลังมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวดา เราลงอะไรกัน เดี๋ยวไปดูกันได้ เดี๋ยวมาดูกันด้วย เด็กที่ดีจริงๆแต่เราเอามาโชว์ตั้งหากเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีไหมไปดูกันเลยไหมนี่มีแต่ผู้กล้าทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหมโอเคโอเคนี่คือต้องอยู่ที่สงบนะนี่คือห้องของเครื่องบินบรรณาการที่สุดเราหาห้อง7 ห้องแล้วนี่ห้องที่
เกตตรงนู้นเป็นห้องใครเป็นห้องแบบอาจจะไม่มีเครื่องไม่รู้ว่าเป็นมีเครื่องบินหรือเปล่าส่วนนี้คืออาวุธของทหารนี่เป็นพยายมีปืนลูกนี้มีปืนใหญ่ลูกนี้เอสโบทำปืนยิงปืนหนึ่งนัดยิงไปแล้วหนึ่งนัดมีปืนทหารมีปืนอันนี้ปืนใหญ่อันนี้ก็คือทหารแล้วนี้ก็คือปืนรบทหารแม่อยู่ไหนอ่ะจะมีไปฮัทอย่าไปอาการสิ ฟอลเกมมีฟอลเกมฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้ไปอาคาร4เอาเดี๋ยวไปอาคาร4ไปดูได้ อาคารที่ตรงนั้นที่ เราไปอาการสิแต่แล้วก็เป็นคาเต้นเลย เอานำไปที่เราอะไปที่ เราจะไปดูซูเปอร์หนึ่งร้อยล้านของเรา อันนี้เขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์รู้จักปะอาวินอันไหนเฮลิคอปเตอร์ นี่ไง เฮ้ยรู้จักเหรอ แม่เลยครับแม่เมื่อเจอเครื่องบินในกองทัพอากาศเองนี่เครื่องบินมินิจะพันได้เลยใช่ไหมวันนี้เราผู้ดูก่อนจะเป็นอย่างวิศวกรรมนะครับ หนูเป็นทหารคุณหมอได้เพื่อนน่ะขับให้ก็หนูว่าจะดูแลข้างหลังให้